สวัสดีค่ะวันนี้ช่องฟู้ดเฮลท์วาไรตี้นำเสนอเมนูปลานิลทอดต้มส้มเต้าเจี้ยวปลานิลหั่นเป็นชิ้นๆล้างให้สะอาดแล้วก็ทำให้เสด็จน้ำไม่มีกลิ่นคาวใส่หอมลงไปพอน้ำเดือดเต็มที่เราก็ใส่ปลาลงไป